ผู้ชมครับคำว่านิรโทษกรรมที่เราจะเห็นจากข่าวการเมืองกันบ่อยๆเนี่ยฮะมันถูกพูดถึงกันมาหลายครั้งคราวมากในตอนที่ต้องการหาหลักการบางอย่างเพื่อเอามาคลี่คลายจากเหตุการณ์ใหญ่ๆเพื่อที่จะได้ผ่านมันไปได้หรือไม่ก็สลายความขัดแย้งทางการเมืองไปแล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของคำนี้มันคืออะไรกันแน่แล้วการนิรโทษกรรมของประเทศไทยเราเนี่ยมีมาแล้วทั้งหมดกี่ครั้งวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับความหมายของการนิรโทษกรรมของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติองค์การสหประชาชาตินะครับในปี 2552 เขาได้ให้คำจำกัดความตามคำกรีกที่ออกเสียงว่า amnestia ซึ่งเป็นรากศัพท์จากคำว่า amnesia ความหมายของมันก็คือเพื่อการลืมหรือทำให้หายไปจากความทรงจำแต่พอมาใช้ในทางกฎหมายครับมันจะหมายถึงการให้อภัยในโทษหรือเป็นการลบล้างการกระทำความผิดที่กระทำไปแล้วแต่มันต้องมีกฎหมายรับรองการลบล้างด้วยครับว่าการกระทำนั้นไม่ถือเป็นความผิดและไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำผิดอีกต่อไปตามแนวคิดหรือทฤษฎีเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมนะฮะโดยรวมเป็นการให้ความกรุณากับคนที่ทำผิดซึ่งมันมีมานานนมแล้วนะฮะและมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยด้วยแต่ประเทศอื่นๆเขาก็มีเหมือนกันครับเช่นในสหรัฐอเมริกาเคยมีการประกาศนิรโทษกรรมครั้งใหญ่นะฮะภายหลังเหตุการณ์สงครามการเมืองโดยประธานาธิบดีลินคอล์นเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2406 และในเหตุการณ์ภายหลังสงครามกลางเมืองในหลายๆเหตุการณ์ในสมัยประธานาธิบดีแอนดริว จอห์นสันหรือในระหว่าง พ.ศ. 2408 ถึง 2411 หรือในสหราชอาณาจักรครับก็ได้มีการบันทึกในเหตุการณ์นิรโทษกรรมให้แก่ผู้กระทำความผิดอาญาในหลายเหตุการณ์เช่นการนิรโทษกรรมหลังสงครามกลางเมือง พ.ศ. 2194 เป็นต้นครับซึ่งเมื่อกี้ที่บอกไปว่าการนิรโทษกรรมโดยรวมเป็นการให้ความกรุณากับคนที่ทำผิดใช่ไหมฮะความกรุณาที่ว่าไปมันก็มีหลายรูปแบบครับหลักๆมันจะมีอยู่3อย่าง 1. การอภัยโทษคือคนที่เป็นผู้ปกครองหรือผู้นำของประเทศแสดงความกรุณาออกมาโดยการยกโทษหรือการยกโทษให้เป็นรายๆคนไปซึ่งผลที่จะได้ออกมาก็คือทำให้ผู้ที่ทำผิดไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายของความผิดนั้นหรือบางทีอาจจะเป็นการให้โทษที่เบากว่าเดิมครับ 2. การนิรโทษกรรมก็คือเรียกชื่อมันตรงตัวเลยนะฮะคือทำโดยฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งต้องการให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยลืมการกระทำผิดที่ผ่านมาแล้วเหมือนกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลยถามว่าเพื่ออะไรก็เพื่อเป็นการให้โอกาสแก่คนที่ทำผิดในบางเหตุการณ์เช่นความวุ่นวายทางการเมืองทางการทหารทางเศรษฐกิจหรืออื่นๆก็ถือว่าเป็นการให้ความกรุณาแก่ผู้กระทำความผิดเรียกได้ว่าสามารถกลับคืนสู่สถานะเดิมคล้ายกับการล้างมลทินและ 3. ครับการล้างมลทินคือเป็นการแก้ไขหรือปรับปรุงคนที่ทำผิดอีกรูปแบบหนึ่งอธิบายแบบนี้ครับว่ามันคือการคืนสิทธิ์ให้กับคนทำผิดที่พ้นโทษที่เขาโดนลงโทษและถูกตราหน้ามาแบบไม่ยุติธรรมครับแล้วมันดันทำให้เขาเนี่ยมีความผิดที่ติดตัวไปตลอดต่อให้พ้นโทษไปแล้วก็ตามตรงนี้แหละครับมันเลยเป็นการเปิดโอกาสให้เขากลับคืนสู่สังคมและใช้ชีวิตอย่างคนปกติและไม่มีประวัติทางคดีในอดีตซึ่งการล้างมลทินนะฮะจะทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ไม่เคยทำผิดหรือไม่เคยต้องโทษมาก่อนพวกสิทธิทั้งหลายรวมทั้งความสามารถในการอยู่ร่วมกับสังคมที่เสียไปก็จะถูกกู้กลับคืนมาได้หมดทุกอย่างเลยครับซึ่ง3อย่างที่พูดไปด้านบนนะครับมันจะแตกต่างกันตรงที่เรื่องการอภัยโทษถือเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ที่จะทรงใช้ผ่านฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลโดยต้องประกาศพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษกับคนที่ทำผิดส่วนข้อ2ครับเรื่องการนิรโทษกรรมเป็นการตรากฎหมายโดยผ่านฝ่ายนิติบัญญัติในรูปแบบของพระราชบัญญัติหรือจากฝ่ายบริหารในรูปแบบของพระราชกำหนดส่วนในเรื่องการล้างมลทินข้อสุดท้ายครับคือการลบประวัติความผิดที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดที่ไม่ยุติธรรมนะฮะเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะตรากฎหมายล้างมลทินออกมาแล้วมุมมองของไทยเราล่ะต่อการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นยังไงต้องบอกงี้ครับว่าการนิรโทษกรรมในไทยเนี่ยเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติทำในหลายรูปแบบของพระราชบัญญัติและพระราชกำหนดด้วยเหตุนี้นะฮะจำเป็นต้องทราบถึงที่มาของการนิรโทษกรรมนะครับไปจนถึงการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องการนิรโทษกรรมโดยแบ่งเป็น3อย่างดังต่อไปนี้นะฮะอย่างแรกก็คือต้องการให้สังคมเนี่ยลืมสิ่งที่ตนเคยทำผิดหรือทำเรื่องใหญ่ในอดีตเช่นเรื่องการทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารสำเร็จมักจะอ้างในการนิรโทษกรรมว่าที่เราทำไปเนี่ยก็ทำเพราะว่าเราหวังดีต่อบ้านเมืองไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนนะรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือการนิรโทษกรรมให้กับคนที่พยายามจะกระทำการปฏิวัติหรือรัฐประหารไม่สำเร็จ
ก็จะใช้เหตุผลเพื่อความสามัคคีของคนในชาติและให้โอกาสบุคคลที่ทำผิดได้มีโอกาสทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติต่อไปทั้งหมดทั้งมวลก็คือเหมือนว่าไม่มีความผิดเกิดขึ้นเลยอย่างที่2ครับเพื่อให้เกิดความสามัคคีของคนในชาติโดยกฎหมายนิรโทษกรรมก็จะมีส่วนช่วยทำให้ความบาดหมางระหว่างคนในชาติได้หันหน้าเข้ามาปรองดองกันร่วมมือทำงานเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปและอย่างสุดท้ายครับเพื่อต้องการให้เกิดการปฏิวัติที่ถูกต้องตามกฎหมายในอนาคตหมายถึงยังไงก็หมายถึงการนิรโทษกรรมจะเป็นการลบล้างการทำผิดก่อนหน้านั้นและเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เพื่อให้ประเทศชาติสามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่ต้องมีการเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุความรุนแรงในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยคือเยียวยาให้มากที่สุดด้วยนะฮะและต้องเรียนรู้ศึกษาลำดับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันตรงนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะครับถ้าถามว่าแล้วประเทศไทยของเราล่ะเคยออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาแล้วกี่ครั้งเราต้องย้อนไปในช่วง 2475 ครับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมครั้งแรกก็อยู่ในช่วงนี้แหละคือเกิดขึ้นหลังปฏิวัติสยามวันที่ 24 มิถุนายน 2475 หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศพระราชกำหนดนิรโทษกรรมในตอนที่เปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินพ.ศ. 2475 ลงวันที่ 26 มิถุนายน 2475 ก็จะมีเนื้อหาอยู่ 3 มาตรานะครับกำหนดให้บรรดาการกระทำทั้งหลายของคณะราษฎรหากเป็นการละเมิดกฎหมายห้ามมิให้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายหลังจากนั้นในช่วง 90 ปีที่ผ่านมาครับก็มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับเหล่าคณะรัฐประหาร 11 ครั้งโดยในนี้เนี่ย 9 ครั้งออกมาในรูปแบบพระราชบัญญัติหรือพรบนะฮะก็คือรัฐประหารปี 2476 2490 2494 2500 2501 2514 2519 2520 และ 2534 และนอกจากนี้ครับยังมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมในเหตุการณ์อื่นๆอีก 11 ครั้งในจำนวนนี้นะครับเป็นการนิรโทษกรรมจากเหตุการณ์สืบเนื่องจากการชุมนุมใหญ่ทางการเมือง 3 ครั้งที่คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินกันมานั่นก็คือ 14 ตุลา 2516 6 ตุลา 2519 และพฤษภา 2535 แต่กับการรัฐประหาร 2 ครั้งล่าสุดนะครับพลเอกสนธิ บุญยรัตน์กลินหัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเลือกเขียนนิรโทษกรรมตัวเองไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพ.ศ. 2549 มาตรา 37 และรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวพ.ศ. 2557 มาตรา 48 ตามลำดับครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมในประเทศไทยเนี่ยมีมาทั้งหมด 23 ครั้งแล้วนั่นเองครับ